สบายดีการผสมเอซิทุกหมองทุกเบอร์วันนี้ต้นหาเขาที่ช่องสนามเขาตื่นเช้ามาแน่นบ่น้องเอ้ยบ่เห็นหยังมีแต่หมอกมีแต่หมอกควบคุมไปหมดติดเงินเจ้าปล่อยงอยปล่อยกล้วยเนาะก็เป็นสูงแต่หมอกมันยังปกคลุมแน่นหนาเลยพี่น้องเอ้ยทำไมหมอกแรงจังวันนี้หมอกแห้งขนาดเลยเนาะทางนี้หมอกยังบ่จางแต่ว่าหันมาทางนี้เนี่ยหมอกเริ่มจางเลยพี่น้องนี่จางหายไปหมดแล้วเทปเงินเจ้านางเนาะแต่ว่าหันมาทางนี้แล้วยังบ่จางยังแนมหายังบ่เห็นเลยเนาะเกิดจังขึ้นเนาะพี่น้องคือหมอกแห้งกระเดาดีแท้ปีหนึ่งนี่เห็นพี่น้องทางกระเทนปีนี้พี่น้องปีผ่านมาเนาะปีที่ผ่านมานี่เถื่อหนึ่งพี่น้องหมอกแห้งเนาะมาปีนี้มีอีกแล้วพี่น้องโอ้เกิดยังเกิดเนาะนี่หมอกแห้งขนาดนี้ถ้าไปหูกับเม่นบอกเลยพี่น้องสนางกับงงตื่นมานี่หมอกนะปูอะไรเป็นหน้าบาโมบาแม่ทางตะวันตกนี่หมอกเริ่มจางแล้วแต่ทางตะวันออกหมอกยังหนาแหละเลยทางนี้มาต้นไม้หยุดยังก็ยังบ่เห็นแต่ทางนี้แน่เห็นแน่เลยเนาะว่าฝนสิตกบ่หมอกแห้งป้าไปนั่งไปรับลมหมอกหรือแบบหมอกทะเลหมอกทะเลหมอกเนาะยังเป็นหมอกเยอะคือกันเนาะ
หลอกมาทางเงินทางพี่น้องเงินส่วนผักกำลังงามเนี่ยก็ต้องเอาภายละลายเนาะจนเอฟซีทุกมงตุกที่จะนั่งในลงคลิปมาละมื้อละวันพี่น้องลงคลิปมาแล้วเต้าละเมื่อแล้วพี่น้องกระตังจะซื้อบัตรแล้วหรือมันจะซื้อบัตรแล้วพี่น้องเลิกเมื่อเล่นเท่าอะไรจุดอื่นอะไรเซียวแซ่สนางบ่ได้ยังเลยพี่น้องว่าสนางนั้นไม่ได้ไปแต่สายยืดเด้อพี่น้องแต่ยังรถล่างพาหนะสิพาไปกับบ่มีเนาะรถเอไปเรียนเมื่อวานพาเด็กๆไปเล่นเหาะที่พี่น้องแต่เขายังลงคลิปบ่เบิดพี่น้องได้จะลงให้เบิ่งทุกคลิปเลยมันอีปลาเบิ่งเบิดทุกคลิปที่ลงเบิ่งเบิดทุกคลิปที่พาเด็กๆไปเนาะปลาพี่น้องมาตัวนักแตงผักมีครบทุกชนิดพอเลยอยู่อีกอินละผักมาปลูกแต่อันนี้ก็เกลือตำลึงผักตำลินพี่น้องกำลังสวยงามเนาะกำลังสวยงามมะเขือโพนเอาละพี่น้องกินหนึ่งทางก็จบลงเพียงวันนี้เด็กเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งยังเตือนด้วยจ้าพบกันในคลิปหน้าพี่น้องวิดีโอนี้ปุ๊บตุกุสุพนเลย